ที่พี่รู้มาก็คือตอนที่บาสมาดูที่เนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่2ต้นซึ่งเป็นต้นไม้เดิมนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ด้วยซึ่งเป็นมุมที่เจ้าของบ้านประทับใจเลยใช่เล่าให้ฟังถึงไซส์หน่อยว่าที่ดินตรงนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเขาประทับใจอะไรบริบทมันเป็นยังไงครับความพิเศษของที่ดินตรงนี้ก็คือติดที่ดินข้างเคียงแค่ฝั่งเดียวที่เหลือก็จะเป็นด้านหลังก็เป็นโครงน้ำทั้งหมดเลยครับก็จะได้ต้นไม้ต้นนี้มาอยู่ในไซส์ด้วยครับมันรับกับโค้งน้ำพอดีครับพี่แก๊ปแล้วก็ให้ร่มเงาในช่วงตอนบ่ายถึงเย็นตรงนี้คือทิศตะวันตกใช่เท่ากับว่ามันจะบังแล้วก็ทำให้เป็นเงาตรงนี้เลยใช่ครับตรงนี้มันก็จะเป็นบริเวณที่ช่วงบ่ายถึงเย็นเนี่ยก็จะได้ร่มเงาต้นไม้เลยใช่ก็จะได้บรรยากาศเรื่องของการพักผ่อนอยู่ในสวนผมก็เลือกดันอาคารให้ไปชิดฝั่งที่เป็นที่ดินของเพื่อนบ้านเพื่อให้ตรงนี้มันเกิดเป็นสเปซของเหมือนคล้ายๆเป็นสวนหลังบ้านครับผมครับแต่ว่าจริงๆคือสวนตรงนี้มันก็กินพื้นที่ระหว่างข้างบ้านกับหลังบ้านเลยนะใช่ครับจริงๆมันเป็นพื้นที่ข้างบ้านนี่แหละครับแต่ว่าเราก็จะมีตัวเนินดินที่เราปั้นขึ้นมาตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนภูเขาหญ้าตรงนี้ครับเขียวๆบังสเปซด้านหน้าบ้านให้มันรู้สึกว่าขอตรงนี้มันมีความ private มากขึ้นครับที่ต้องถามเลยก็คือทำไมถึงต้องมีเนินดินแล้วก็บ้านหลังนี้ชื่อว่า Hill House ที่มาที่ไปของมันเป็นยังไงครับจริงๆคือพี่รู้สึกว่ามันต้องมีความคิดเบื้องหลังตรงนี้แน่ๆครับเล่าย้อนไปของเดิมที่มีมาให้คือตอนเดิมเนี่ยมันมีน้ำมีโค้งน้ำมีเลคด้านหลังมีต้นไม้แล้วผมก็เลยเกิดความคิดว่าลูกค้าอยากได้บ้านที่มันว้าวๆเราก็เลยนึกย้อนไปถึงตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราชอบดูบ้านที่มันอยู่บนเนินเขาอยู่บนยอดเขาแล้วเป็นบ้านกล่องขาวๆเนียบๆเราก็เลยคิดแบบว่าลองนำเสนอดูว่าพอลุคไลท์มันออกมาเนี่ยมันจะพอจะเป็นบ้านที่มันอยู่บนเนินเขาได้ไหมเราก็เลยสร้างบริบทให้มันมีลักษณะเป็นเนินเขาขึ้นมาทีนี้เราจะปั้นเป็นแต่ก้อนดินหรือเนินดินเป็นภูเขาอย่างเดียวมันไม่ได้เราก็เลยอุปมาว่าอาคารชั้น1เนี่ยมันเป็นเหมือนภูเขาหินแล้วก็เอาห้องพักหรือห้องนอนมาสเตอร์กับห้องนอนชั้นบนทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนที่พักอาศัยเป็นก้อนขาวๆมาวางสวมอยู่บนอาคารเพราะฉะนั้นไอตัวอาคารด้านล่างมันก็เลยเป็นแมททีเรียลที่มันมีสีเข้มแล้วเราก็ใช้ตัววัสดุที่เป็นทรายล้างอะครับทดแทนวัสดุที่มันเป็นหินจริงๆมันก็จะได้เท็กเจอร์เหมือนอาคารบ้านขาวๆไปตั้งอยู่บนภูเขาหินแบบนี้ครับอันนี้คือเป็นที่มาที่ไปนะใช่ครับทีนี้ในส่วนด้านล่างที่มันเป็นเนี่ยกรวดล้างสีเทาเข้มหรือจะมองว่ามันดำเลยก็ได้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความไดนามิกเป็นเส้นเฉียงเป็นอะไรแบบนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีการดีไซน์แบบว่าคิดถึงเรื่องของโครงสร้างหรืออะไรแบบนี้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะอิสระนะจริงๆเส้นเฉียงที่เห็นตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านข้างเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันของมันก็คือตัวเส้นเฉียงเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่ซ่อนเสาโครงสร้างตัวบ้านถ้าพี่แก๊ปสังเกตดีๆก็คือเราจะมองไม่เห็นเลยว่าเสาของบ้านจะอยู่ตรงไหนของบริเวณด้านหน้าปกติอะแนวทางการทำงานของผมนะครับผมพยายามจะซ่อนเสาโครงสร้างตัวบ้านทั้งหมดเพื่อให้อาคารมันดูเป็นอาร์คิเทคเจอร์มันไม่ได้ดูเป็นบิลดิ้งที่จะต้องมีเสามาตั้งรับให้มันเห็นเด่นชัดนะครับเราก็เลยใช้ตัวเส้นเอียงเหล่านี้ในการบดบังเสาโครงสร้างเหล่านั้นด้วยเหมือนซ่อนโครงเสาอยู่ในนั้นอีกทีครับคืออย่างที่บาสบอกว่าเราดีไซน์ให้มันเป็นเส้นเฉียงไดนามิกหน่อยนะครับแต่ว่านอกเหนือจากฐานของบ้านแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันก็ยังเกิดการเชื่อมโยงในแง่งานออกแบบไปจนถึงรั้วด้วยนะใช่ครับรั้วด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างใช่ครับคือตัวด้านหน้าบ้านมันจะมีรั้วด้านหน้านะครับเราก็พยายามเอาเส้นเฉียงเราเนี่ยดีไซน์เข้าไปร่วมกับรั้วรวมถึงโดยรอบด้านหลังด้วยนะครับให้มันมีเส้นที่มันปาดเอียงเฉียงบ้างให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของแมททีเรียลที่นำไปใช้กับรั้วด้านหน้าเพราะว่าตัวทรายล้างเนี่ยผมว่าแมททีเรียลเขาเป็นแมททีเรียลที่ค่อนข้างน่าสนใจคอสว่าไม่ได้แพงมากแต่ว่าเท็กเจอร์เนี่ยที่ได้มากับรู้สึกว่ามันมีดีไซน์มันมีจุดเด่นของวัสดุเขาเราก็เลยให้ตัววัสดุเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกหลักของชั้น1ลามไปจนถึงด้านหน้าบ้านด้วยครับคือมันก็จะมีดีเทลด้วยนะเหมือนเวลาเราเข้าใกล้มันเนี่ยก็พอจะเห็นดีเทลว่ามันไม่ใช่เป็นสีแบบเดียวอ่ะมันมีจุดขาวๆเนี่ยของมันอยู่ด้วยนะด้านข้างเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่กรวดล้างนะมันก็เป็นเหมือนผนังทาสีเรียบๆใช่ครับแต่ว่าเราก็โครงเส้นเฉียงอยู่โครงเส้นเฉียงคือลิงก์ตัวเส้นสายให้มันเป็นเรื่องราวเดียวกันกับตัวอาคารบ้านไปนะครับทีนี้ในแง่ของการดูแลรักษาจริงๆแล้วมันจะเกิดคราบเกิดอะไรง่ายไหมฮะตัวกรวดล้างอะครับก็ต้องบอกว่าขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีวิธีการโปรเทคในการเคลือบผิวนะครับเป็นลักษณะการเคลือบใสแต่ว่าในระยะเวลาข้างหน้าเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเป็นคราบบ้างแต่ว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของตัววัสดุครับมันอาจจะมีเรื่องของร่องรอยตามระยะเวลาบ้าง
แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือทางเข้าบ้าน ครับ ที่เราทำเป็นทางเฉียงๆนะ ใช่ครับ เหมือนเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เจ้าของบ้าน อันนี้ นะ แอบเป็นลูกเล่นนิดนึงครับเพราะว่าจริงๆตัวผมก็อุปมาจากตัวภูเขาหินนี่แหละเวลามันเกิดเป็นตัวถ้ำอะครับจะสังเกตมาจากพฤติกรรมทางเข้าถ้ำมันจะไม่ได้มีลักษณะตรงไปตรงมามันอาจจะเป็นซอกหรือเพื่อที่จะเข้าไปในตัวถ้ำคนสมัยก่อนก็คืออาศัยอยู่ในถ้ำก็คือที่พักอาศัยนี่แหละครับก็จะต้องมีการลดเลี้ยวเคี้ยวเข้าไปเพราะฉะนั้นตัวในบ้านก็เป็นเหมือนเราอาศัยอยู่ในถ้ำครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของบ้านเนี่ยพี่ก็จะเห็นว่ามันมีการใช้กรวดล้างเหมือนกันใช่แต่ทีนี้มันจะเป็นเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมสูงๆนะครับเราพยายามลิงก์ตัววัสดุเนี่ยให้มันเป็นลักษณะเป็นเส้นตั้งขึ้นมาเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นถงบันไดมันเป็น circulation ในแนวดิ่งเพราะฉะนั้นเราพยายามลิงก์ตัว material ให้มันส่งขึ้นไปล็อกกับตัวอาคารบ้านด้านบนด้วยครับคือครั้งแรกที่ทำแบบร่างครั้งแรกเลยนะครับไปเสนอเนี่ยในใจก็แอบลุ้นเหมือนกันว่าเจ้าของบ้านเขาจะรู้สึกกับไอเดียของเรายังไงแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอ1วันเนี่ยเราส่งภาพด้านหน้าบ้านไปให้เขาแล้วก็เล่าให้ทางพี่เคเจ้าของบ้านฟังคร่าวๆเนี่ยพี่เคก็แอบกระซิบมาบอกตอนหลังนะครับว่าบาสรู้ไหมว่าวันนั้นเนี่ยพี่นอนไม่หลับเลยเพราะว่าลุ้นกับโดยรอบตัวบ้านว่าภาพอื่นๆมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าว้าวกับสิ่งที่เรานำเสนออันนี้ก็แอบดีใจลึกๆก็คือดีใจว่าลูกค้าเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้เขาเห็นนะครับแต่คือพี่ว่ารูปด้านหน้าก็สวยจริงนะแต่สำหรับพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าด้านข้างนี้ก็สวยไม่แพ้กันแล้วพี่ให้คะแนนมากกว่านิดนึงตรงที่ว่าคือเราเห็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มเข้ามาแล้วเราเห็นถึงการใช้งานได้จริงตรงนี้ครับผมเสริมไอเดียในเรื่องของงานดีไซน์ฝั่งนี้ออกมาด้วยครับก็ถ้าสังเกตเห็นมันจะมีตัวอาคารทั้ง2ก้อนเนี่ยครับยื่นออกมาครับคือฝั่งนี้เนื่องจากมันเป็นฝั่งทิศตะวันตกเราก็เลยเอาตัวอาคารเนี่ยยื่นออกมามันเป็นเหมือนการโชว์โครงสร้างหรือโชว์สตรัคเจอร์ในการยื่นอาคารออกมา3.5 เมตรนะครับประโยชน์ที่ได้ก็คือมันได้เรื่องของเชดดิ้งเงาที่จะทำให้บ้านมันร่มเงาขึ้นกับตัวอาคารมันก็จะดูท้าทายโครงสร้างดูมีความน่าสนใจครับนอกจากส่วนที่มันเป็นสีเข้มแล้วเนี่ยพอเราย้อนมาดูส่วนสีขาวบ้างเนี่ยมันจะมีระแนงเส้นตั้งนะครับตอนนี้ที่มีก็จะมีด้านข้างบ้านตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่แล้วก็มีตรงด้านหน้าบ้านเป็นทิศตะวันออกแล้วก็เป็นส่วนที่ติดอยู่กับถนนเพราะฉะนั้นตรงหน้าบ้านเนี่ยผมก็เลยดีไซน์ให้ตัวระแนงเป็นตัว protect ความ privacy แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ตามการใช้งานเป็นเหมือนบานเฟียมตรงนั้นคือระเบียงห้องนอนว่าเป็นห้องนอนทั้ง2ห้องครับแล้วก็เราทำให้ออกมาใช้งานได้เปิดปิดได้ถ้าอยากจะเปิดโล่งก็สามารถเปิดบานเฟียมออกมาได้นะครับแล้วก็ทำให้อาคารมันดูมี movement ให้มันไม่ได้รู้สึกว่านิ่งเรียบนะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างตรงนี้ฟังก์ชันของมันจริงๆก็คือเป็นตัวสกรีนแสงไม่ให้เข้าไปในตัวบ้านแล้วก็ตัวระแนงเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมก้อนอาคารทั้ง2ฝั่งที่เป็นสีขาวเข้าด้วยกันให้มันเป็นแมสก้อนเดียวกันครับมันก็จะเลยรู้สึกว่าอาคารชั้น2เนี่ยมันลอยอยู่เหนือก้อนอาคารสีดำๆที่ชั้น1ตรงนี้ครับพี่ขอพูดถึงรูปด้านฝั่งนี้อีกนิดนึงนะอาจจะให้บาสลงดีเทลเพราะพี่ว่ามันค่อนข้างสวยเลยแล้วมันก็มีทั้งส่วนที่มันแบบทึบนะแล้วก็เป็นส่วนระแนงที่ดูโปร่งหน่อยแล้วก็อย่างตรงนี้มันจะมีเห็นลักษณะการทำเป็นเส้นนะแล้วมันก็เกิดเป็นเหมือนพื้นที่ว่างแล้วเราก็เอาต้นไม้มาลงเข้าไปด้วยใช่ครับในแง่ของการออกแบบด้านนี้มันถูกคิดมายังไงบ้างมันดูลงตัวดีนะฝั่งนี้ครับเดิมทีมีต้นไม้แค่2ต้นแต่เราเติมต้นไม้เข้าไปหลายๆต้นเพื่อให้ฝั่งนี้มันดูเป็นสวนเยอะขึ้นเป็นพื้นที่ที่รีแลกซ์ของคนในครอบครัวนะครับทีนี้เราก็เลยมีไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาต้นไม้พยายามแทรกเข้าไปในตัวอาร์คิเทคเจอร์ด้วยพยายามเอาต้นไม้ก็จะเห็นมี2ต้นเนี่ยครับที่พยายามตรงนี้เข้าไปคอมไบน์ร่วมกันกับตัวอาคารเหมือนเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่กิจกรรมหลักเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าเจ้าของบ้านนะครับเขามีกลุ่มเพื่อนมีญาติที่ค่อนข้างเยอะบางทีมีอีเวนต์ปาร์ตี้หรืออะไรพวกนี้ครับก็จะต้องรองรับคนได้มากกว่า20คนถ้าสังเกตดีๆก็คือพื้นที่เนี่ยจากด้านในอาจจะรองรับได้หลัก10คนพอเปิดทุกอย่างหมดรองรับได้มากกว่า20คนแน่นอนแล้วก็ลานพื้นที่ตรงนี้ครับทางพี่เคเคยเล่าให้ฟังว่าแม้กระทั่งเช่าเรือบัมมาเล่นบริเวณตรงนี้ก็ยังเคยเลยเพราะว่าพื้นที่มันตอบโจทย์เด็กๆเล่นบนสนามหญ้าตัวผู้ใหญ่เองก็นั่งปาร์ตี้อยู่บนทะเลตรงนี้ต้องบอกนิดนึงว่าเจ้าของก็คือมีลูกด้วยดังนั้นคือเขาใช้พื้นที่ตรงนี้จริงๆแน่ๆหลังจากที่มาอยู่จริงแล้วนะครับแล้วอย่างเนินตรงนี้ครับมันมีการเชื่อมโยงในการใช้งานยังไงบ้างมีแน่นอนครับเดิมทีเราออกแบบว่า
คิดว่าน่าจะเป็นตัว protect เรื่องมุมมองจากด้านหน้าให้ส่วนตรงนี้มันเกิดความ private แล้วก็เสริมตัวดีไซน์ว่าเนินนี้มันเป็นเหมือนภูเขาด้วยแต่ตอนนี้สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือเป็นเนินที่เด็กๆได้เล่นด้วยเพราะว่ามันต่อเนื่องมาถึงบริเวณสวนเรียบๆตรงนี้ครับโอเคฮะตอนนี้ก็ได้ฟังภาพรวมของบ้านหลังนี้แล้วนะแล้วเราก็ได้เห็นมุมภายนอกของบ้านค่อนข้างจะครบแล้วแหละเดี๋ยวให้บาสพาไปดูด้านในบ้างแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นถามถึงเรื่องพื้นที่หน่อยครับว่าที่ดินเท่าไหร่ขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ที่ดินตรงนี้ประมาณ203ตารางวาครับก็พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ578ตารางเมตรครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับได้เลยครับภายในนี่ก็ดูเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยนะครับดูมีความละมุนเป็นใช้สีขาวเป็นหลักแล้วก็เป็นไม้โทนสีอ่อนนะฮะให้บาสเล่าถึงเรื่องของโจทย์ย้อนกลับไปนิดนึงนะว่าเจ้าของบ้านต้องการอะไรบ้างมีสมาชิกกี่คนฮะ requirement เป็นยังไงบ้างครับตัวบ้านเนี้ยครับผู้อยู่อาศัยหลักจริงๆก็แบ่งออกเป็น3เจนก็จะมีคุณแม่นะครับแล้วก็มีเจ้าของบ้านก็คือพี่เคพี่หน่อยแล้วก็มีน้องสาวพี่เจอีกคนแล้วก็มีเจนเด็กเป็นลูกของเจ้าของบ้านอีก2คนครับก็เลยมีความต่างเจนกันค่อนข้างเยอะแต่ทีเนี้ยสเปซตรงกลางเนี่ยเราก็เลยออกแบบว่ามันเป็นพื้นที่รวมของทุกเจนอยู่ตรงนี้ห้องนอนคุณแม่เองก็จะอยู่ชั้นล่างออกมาก็จะเห็นสเปซตรงนี้เลยส่วนห้องเด็กเล่นอยู่ด้านหน้าเข้ามาเจอพอออกจากห้องเด็กเล่นมาก็จะเจอสเปซตรงนี้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นโถงตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ทุกคนในครอบครัวได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นหลักแล้วก็ตรงนี้ที่เห็นก็คือโต๊ะกินข้าวกับตรงนี้คือเป็น pantry ส่วนครัวไทยเราซ่อนไว้อีกมุมด้านหลังครับก็จะเป็นการใช้งานของครัวหนักก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบเรื่องของกลิ่นเข้ามาในตัวบ้านครับคือพื้นที่ตรงนี้มันเป็นดับเบิลวอลลุ่มแบบโอ้โหคือสูงมากเลยนะตรงนี้สูงเท่าไหร่เนี่ยจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยน่าจะเกือบ6 เมตรได้ครับก็ถือว่าตรงนี้ดูโปร่งเลยแล้วก็เชื่อมโยงออกไปยังด้านนอกเพราะว่ามันมีกระจกด้านบนชั้น2ด้วยใช่อย่างที่พี่แกเห็นก็จะเห็นว่าเรามองเห็นธรรมชาติด้านนอกได้ชัดเจนโดยที่ไม่ได้มีแสงแกลเข้ามาเลยด้วยตัวระแนงที่เราดีไซน์โปรเทคเรื่องแสงที่จะเข้ามาแล้วก็ตัววัสดุกระจกที่เราเลือกใช้ด้วยครับกระจกนี่คือเป็นปิดฟิล์มหรือว่าจริงๆเป็นสียูโรเกรย์มันแสงมันก็จะซอฟต์ลงหน่อยครับในแง่ของการเชื่อมโยงระหว่างชั้น1กับชั้น2เนี่ยจริงๆเราจะเห็นว่ามันมีหลายพื้นที่ที่มันจะเกิดการแบบปฏิสัมพันธ์กันได้นะมันมีการดีไซน์มาอย่างไงคือในส่วนของทางเดินชั้น2ครับเราพยายามดีไซน์ราวกันตกเนี่ยให้มันรู้สึกโปร่งไปเลยก็คือไม่ให้มีการบดบังสายตาด้วยมีเจนเด็กด้วยจะทำให้สามารถมองเห็นได้ชัดเหมือนภายในครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ตลอดนะครับอีกจุดหนึ่งที่พี่คิดว่ามันน่าสนใจก็คือเรามีการดีไซน์เหมือนส่วนของผนังที่มันแบ่งแยกสัดส่วนนะครับซึ่งเราเองก็ไม่เห็นหรอกว่าด้านหลังจริงๆแล้วมันซ่อนห้องอะไรไว้อยู่แต่ว่ามันก็เป็นการจำกัดขอบเขตตรงนี้ว่ามันโอเคมันเป็นพื้นที่ส่วนกลางใช่ครับของบ้านหลังนี้นะครับก็มีการออกแบบผนังตั้งแต่ทางเข้าเลยเวลาเข้าประตูมาโอเคเราเห็นคนเข้าออกแต่ว่าเวลาเราจะเดินที่จะขึ้นชั้น2หรือจะไปฟังก์ชันส่วนเซอร์วิสเป็นห้องซักรีดหรือห้องครัวก็จะมีpartition หรือผนังตรงนี้ซ่อนทางเดินไว้ให้เห็นแต่ว่าเห็นไม่เยอะไม่ประเจิดมากนะครับคือสมมุติว่าถ้าเกิดมีแขกมีอะไรอยู่แล้วเรากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถจะเดินหลบเข้าไปได้เลยดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นครับและอย่างห้องที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็นมีห้องซักรีดมีห้องน้ำส่วนกลางแล้วก็มีห้องครัวหนักคือครัวไทยอยู่ด้านหลังครับซึ่งมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าโอเคเรานั่งอยู่อ่ะมีใครจะเข้าห้องน้ำที่แม่บ้านจะเข้าไปเงี้ยมันก็ไม่ได้เห็นโดยตรงนะไม่ได้เห็นโดยตรงเห็นแค่นิดหน่อยครับเดินมาตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้บาสพามาดูตรงนี้นึงอย่างที่บอกว่าตรงนี้เราทำเป็นผนังกั้นไว้นะใช่ครับแล้วมันก็แบ่งสัดส่วนซึ่งตรงนี้เวลาเราเดินเข้าบ้านมาก็คือสามารถเดินเข้าซอยตรงนี้มาได้เลยใช่ตรงสเปซตรงนี้ก็จะมีผนังตรงนี้นะครับกั้นในโซนของในบ้านเวลาจะช็อตคัทเดินขึ้นด้านบนหรือว่าไปในส่วนเซอร์วิสเนี่ยก็จะไม่ได้รบกวนกับคนด้านในแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีอีกฟังก์ชันนึงก็คืออาจจะโชว์ของที่อยากจะตั้งโชว์เป็นพวกฮอตทอยหรือของที่เราอยากของเล่นที่อยากจะโชว์ได้ด้วยครับแล้วด้านล่างนี่ก็คือเก็บของที่อาจจะรก
แล้วก็ไม่ได้อยากให้มันรู้สึกว่าหลบสายตาก็จะอยู่ในตู้ที่เป็นผนังปิดแบบนี้ครับก็ถือว่าจริงๆการทำตู้เก็บของแบบนี้ก็สำคัญนะเพราะมันช่วยแบบทำให้บ้านแบบคลีนไปได้เยอะมากเลยใช่ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องของลูกๆกันนะครับอันนี้เป็นห้องไฮไลท์ของเด็กๆเลยครับนี่ก็ตำแหน่งมันก็จะอยู่ตรงสวนนะมีมองไปก็เห็นสนามหญ้าตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็เปิดเพื่อให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาด้วยแล้วก็มองออกไปเห็นตัวสวนด้วยเห็นต้นไม้ห้องนี้คืออย่างที่บาสบอกคือจริงๆมันเหมือนเป็นห้องคิดซูมก็จริงแต่ว่าคือจริงๆก็มีผู้ใหญ่ที่เข้ามาใช้ด้วยใช่ไหมใช่ครับจะมีทั้งคุณพ่อคุณแม่สลับกันเข้ามาใช้หรือมีน้องสาวของเจ้าของบ้านเข้ามานั่งทำงานได้ด้วยนะครับเพราะว่าสเปซตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเด็กๆด้วยครับแล้วก็ตัวห้องเองเนี่ยเขาก็สอดรับกับตัวอาคาร exterior ตรงนี้ถ้าพี่แก๊ปมองดีๆก็จะเป็นเชฟที่เอียงสอดเข้าไปทำให้ห้องเนี่ยมันดูมีลูกเล่นมากขึ้นอินทีเรียก็จะมีโจทย์เข้ามาทำดีไซน์ตรงนี้ครับก็คือจริงๆถ้าดูหน้าบ้านอะผนังหน้าบ้านมันเฉียงใช่ไหมใช่คือเป็นตรงส่วนทางเข้าที่เราบอกว่ามันเป็นมุมหักเหหน่อยใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวอาคารที่มันมีการเอียงไปเอียงมาเนี่ยเราไม่ได้ทำให้มันเสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์เราทำให้มันเป็นฟังก์ชันได้ด้วยครับตัวอินทีเรียเองเขาก็จะได้มีเส้นสายที่มันล้อจากข้างนอกเข้ามามันก็เลยกลายเป็นว่าห้องเนี้ยมันดูมีลูกเล่นไม่ใช่แค่ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาตอบรับกับห้องที่เป็นห้องคิดรูมครับทีนี้นี่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือการที่เรามีการดีไซน์พวกช่องเปิดต่างๆโดยที่คำนึงถึงเรื่องของธรรมชาติเรื่องของแสงลมอย่างอันนี้อย่างที่บอกว่าห้องนี้บาสก็บอกไปแล้วว่าโอเคได้ประโยชน์จากการที่ตรงนี้เป็นสวนใช่ทีนี้พี่จะเห็นว่ามุมนึงตรงใกล้ๆทางขึ้นชั้น2เนี่ยมันจะมีหน้าต่างบานใหญ่อยู่ใช่ครับตรงฝั่งนั้นจะเป็นทางทิศเหนือซึ่งติดกับเพื่อนบ้านแล้วก็จะตรงสวนของเรามันเป็นทางทิศใต้มันจะเป็นช่องลมพอดีเวลาเราเปิดหน้าต่างอีกฝั่งนึงตอบรับกับอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีลมโฟล์ผ่านบ้านใช่ครับแล้วก็จริงๆลมมันก็ไม่ได้โฟล์แค่ชั้นล่างนะจริงๆชั้นบนก็มีการเจาะหน้าต่างไว้อยู่ใช่ครับอันนี้เป็นการถ่ายเทเอาอากาศดีเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะพอมันเป็นบ้านพักอาศัยสิ่งที่ต้องการก็คือความเฟรชของอากาศด้วยครับคือจริงๆมองไปโดยรอบๆจะเห็นเลยว่ามันจะมีช่องเปิดที่แบบว่าให้เราเห็นตลอดเลยนะใช่อย่างเมื่อกี้ตอนเราเดินอยู่ตรงเนี่ยมุมที่พี่เรียกเป็นซอยตรงนี้ฝั่งโน้นก็ยังมีช่องเปิดอยู่ก็มีช่องเปิดก็จะเป็นช่องเปิดที่สามารถมองเห็นลงจอดรถมีคนขับรถออกไปหรือว่ามีคนเอารถเข้ามาจอดเราก็จะเห็นว่าเป็นใครความเคลื่อนไหวเป็นยังไงใช่ครับแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆมองจากด้านนอกเนี่ยเรารู้สึกว่าบ้านมันดู privacy แต่พอเราเข้ามาอยู่ข้างในเราก็จะเห็นช่องต่างๆทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้อึดอัดดูโปร่งครับจริงๆนี้ก็เป็นเรื่องการคำนึงถึงคุณภาพชีวิตนะที่จะได้แสงธรรมชาติเข้ามามีลมถ่ายเทแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือพื้นที่สีเขียวที่เราก็แทรกไว้ให้ตามจุดต่างๆใช่ครับโอเคครับตรงนี้ก็ชั้น1เรียบร้อยเดี๋ยวให้บาสพาเข้าไปชั้น2บ้างครับได้เลยครับขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับบาสครับโอ้สเปซตรงนี้ก็ดูแบบโล่งเลยนะต้องมองลงไปเห็นด้านล่างเลยใช่ครับขอย้อนกลับไปพูดถึงตรงบันไดนิดนึงนะมันก็มีจุดที่น่าสนใจอันแรกคือเป็นเรื่องของตรงช่องแสงจะดีไซน์เป็นช่องแสงสูงๆเลยนะใช่ครับ2ฝั่งนะครับอันนี้ทำไมเราถึงทำมันแคบๆหน่อยฮะคือตรงเนี้ยช่องแสงเนี่ยเราต้องการเอาปริมาณแสงเข้ามาให้ความสว่างตรงโถงในปริมาณที่เหมาะสมทีนี้ก็เลยไม่ได้เปิดใหญ่ทั้งบานแต่ว่าเราทำให้โอเวอร์สเกลก็คือมันสูงดูน่าสนใจแล้วมันก็จะล้อกับเส้นสายแนวตั้งของด้านนอกด้วยสามารถมองเห็นห้องนอนได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นกิมมิคลูกเล่นเล็กๆให้สามารถจากห้องนอนมองมาเห็นคนเดินขึ้นด้านบนได้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือดีไซน์ตรงราวจับนะครับตรงนี้ก็พี่ว่ามันก็ดูเก๋นะเหมือนแบบเราเฉือนนิดนึงให้ด้านบนมันบางลงแล้วก็พอดีกับมือที่จับใช่ครับเพราะว่าไอตัวดีไซน์ของบ้านหลังนี้เราพยายามใช้เส้นเฉียงอยู่แล้วตั้งแต่ด้านหน้าบ้านมีการเทปเปอร์มุมต่างๆเราก็เลยเอาตัวดีเทลตรงนี้มาใส่ในดีเทลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นราวจับตรงนี้ครับแล้วก็ปาดเฉียงเทปมุมให้กับตัวมือจับมันก็จะเข้ากับมือพอดีตัวบันไดเนี่ยมันก็จะได้ไม่รู้สึกอันตรายด้วยเพราะว่ามันเป็นราวกันตกที่เป็นลักษณะเป็นทึบครับมาดูแข็งแรงเลยใช่ครับทีนี้บนชั้น2เนี่ยฮะมีห้องอะไรบ้างนะจริงๆเราเห็นแบบโอ้
หลายห้อง หลาย เลย ห้ นะ องใช่ เอาฝั่งด้านนี้ก่อนได้ที่เราอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นฝั่งทางด้านหน้าบ้าน ใช่ครับ ครับ ก็จะมีห้องของน้องสาว อืม อยู่ทางด้านนี้นะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ติดกับธรรมชาติด้านนอกด้วย ก็เห็นต้นไม้ด้วยเลย เห็นต้นไม้ด้วยครับแล้วก็มีห้องเกสต์รูม ตรงนี้ ครับแล้วก็มีห้องทำงาน ในส่วนของห้องทำงานซ่อนอยู่ตรงติดกับบันได อ๋อ ตรงนี้ครับ ครับ ตรงฝั่งนี้นะครับก็จะมีห้องนอนอีก2ห้องครับพี่แก๊ป ครับ ก็จะมีห้องนอนของเด็กๆนะครับ อืม แล้วก็จะมีห้องนอนมาสเตอร์เบดรูมที่เป็น อืม ห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ ครับ ครับ โอเค อันนี้คือเป็นห้องนอนลูก ใช่ครับ ครับ ซึ่งห้องนอนนี้แหละที่เมื่อกี้บอกว่ามันมองไปเห็นบันได เห็นบันไดใช่ครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่ว่าสวยเลยนะครับ มันก็โหมันได้บรรยากาศที่ดี ถ้าจินตนาการว่าเราอยู่บ้านหลังนี้จริงๆนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปนอนนะแล้วก็เดินผ่านโถงตรงนี้ไปก็มองเห็นวิวนี้ ใช่ครับ ตื่นเช้าจะออกไปข้างนอกก็เห็นมุมนี้อีก ครับ ซึ่งตำแหน่งก็ตั้งใจที่ให้ต้นไม้มันอยู่เยื้องๆไปแบบนี้อยู่นะ ใช่ใช่ครับ เหมือนเราคิดคอมโพสตรงนี้มาใช่ไหม ใช่ครับ พี่ก็แอบสงสัยนิดนึงว่าอย่างตรงนี้เรามีเป็นแบบแผ่นโพลีคาร์บอเนตใช่ไหม ใช่ คือทำไมเราถึงไม่เปิดโล่งไปเลยตรงนี้เหมือนทำให้เป็นแบบเซมิเอาท์ดอร์นิดนึงใช่ไหม ใช่ครับบริเวณด้านล่างเนี่ยก็ถ้าฝนตกไม่หนัก อืม ไม่ได้มีพายุเข้า เราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงบริเวณด้านนอกได้ ครับ แล้วก็เลือกใช้หลังคาที่มันไม่ได้ทึบแสง ครับ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นหลังคาทึบนะผมกลัวว่ามันจะรู้สึกอึดอัดเกินไปด้วย ครับครับโอเคฮะแล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเห็นมาสเตอร์เบดรูมแล้ว ใช่ ซึ่งเดี๋ยวจะให้บาสพาเข้าไปดูนะครับ ได้เลยครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้บาสก็พาเข้ามาที่มาสเตอร์เบดรูมแล้วนะฮะเมื่อกี้ตรงหน้าทางเข้ามันจะเป็นมุมหิ้งพระเล็กๆนะครับ ใช่ครับ จะเห็นว่านี่ส่วนพักผ่อนนี่มันถูกเอาไปอยู่ด้านในลึกสุดเลยนะ ใช่ครับ แล้วตรงนี้ก็เห็นว่าโอ้โหมันแยกออกเป็นอีกหลายฟังก์ชันเลย ครับ เริ่มจากส่วนไหนก่อนนะฮะ เป็น walk-in closet ห้องนี้ก็จะถูกแยกเป็นห้องเป็นสัดส่วน โอเคเราเดินเข้ามาฮะตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็นโถงนะครับ เป็นทางเดินแล้วก็แตกออกสู่สองฝั่งนะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จริงๆเราเห็นตั้งแต่ตอนเราอยู่ชั้น 1แล้วนะ ใช่ มุมนี้ก็คือมันเป็นมุมอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเห็นมีเครื่องออกกำลังกายอยู่ด้วยนะ จริงๆ เป็นอเนกประสงค์ของพี่เจ้าของบ้าน ครับ เพราะว่าไทม์ไลน์บางทีอาจจะไม่ตรงกัน พี่คนหนึ่งอาจจะพักผ่อน อีกคนหนึ่งอยากจะเอนเตอร์เทนดูบอลก่อนนอน ดูละครดูทีวี โอเค หรือสันทนาการตรงนี้ก่อนนอนนะครับก็ ก็คื จะ อ แยกกันไม่รบกวนกัน ครับก็คือทีวีจะอยู่ตรงนี้เลยพอเข้าไป ใช่ ด้านในไม่มีทีวีแล้ว ไม่มีแล้ว อ่า ครับ แล้วก็ตรงนี้เองจริงๆมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เนี่ยเรามองเห็นโดยรอบเลยนะ ครับ มองเห็นว่าฝั่งโน้นน้องออกมาจากห้องหรือยังนะมีใครเข้ามาห้องทำงานไหมฝั่งนี้ลูกออกมาหรือ จ ยัง ริง อะไอย่า ๆจุด เยนะ เนี้ยเป็นน่าจะเป็นจุดที่มองเห็นได้รอบ รอบ ทุก เลย ฟังก์ชัน อ่า ใช่ครับซึ่งเหมาะสำหรับที่จะอยู่ในห้องมาสเตอร์อยู่ ครับ เขามองไปก็เห็นความเคลื่อนไหวด้านล่างนะ ใช่ ใครนั่งอยู่ข้างล่างบ้างใครกินข้าวอยู่นะมีคนเข้ามาไหมลูก ครับ ๆวิ่งไปเล่นอยู่ห้องนั้นไหม ใช่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าพี่แก๊ปสังเกตตอนที่เราอยู่ข้างล่างครับ อืม มองขึ้นมาจะไม่เห็นข้างบนจะไม่ค่อยชัด แต่พอเราอ ครั ยู่ บ ข้างบนเรามองข้างล่างนี่คือชัดเลย แล้วก็ มีห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ใช่ครับของมาสเตอร์ก็จะเป็นบานเลื่อนแบบนี้ ครับ ใช้งานครับ ห้องน้ำของหลังเนี้ยตอนที่บาสส่งรูปให้พี่ดูจะเห็นว่า ครับ ดีไซน์แตกต่างกันหมดเลยนะครับ จริงๆมันมีแง่มุมของการดีไซน์ห้องน้ำนิดนึงนะครับ ก็จะมีห้องมาสเตอร์ครับคือจะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่สุดของบ้านหลังนี้ แล้วก็ตัวโซนเปียกโซนแห้งก็แยกชัดเจนแต่ว่าก็มีลูกเล่นอันนึงอันนี้เป็นไอเดียของเจ้าของบ้านเขาอยากให้มีเป็นเหมือน partition กระจกใสเนี่ยกั้นอยู่ตรงกลางแค่ตรงกลางเท่านั้นแล้วก็ซ้ายขวาก็คือสามารถเดินเข้าออกได้ ตอนนี้ก็จะเป็นกระจกสูงจนชนฝ้าเลยนะครับแล้วก็ยึดแข็งแรงไม่อันตรายครับ เข้าออกได้สองฝั่ง ใช่ แล้วอันนี้คือกั้นแค่นี้ก็ไม่เปียกด้วยใช่ไหมฮะ คือไม่เปียกครับแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็มีตัวช่องแสงที่ต้องยาวตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลย ตรงนี้ก็จะรับแสงเข้ามาเต็ม ครับ อันนี้ก็ทำให้มันเหมือนเป็นแบบคุณๆ ๆใช่ นิดหน่อยนะ ใช่แต่ว่าแสงที่เข้ามามันก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยรู้สึกคลีนแล้วก็สะอาด ครับ ครับ อย่างในส่วนพื้นเองวัสดุนี่ก็ ตัวนี้เป็นกระเบื้องที่พยายามเลือกลายเจ้าของบ้านนะครับพยายามเลือกมาว่าให้ล้อกับตัวผนังทรายล้างกรวดล้างด้านหน้าบ้าน ให้มันเป็นมูดโทนเดียวกัน ครับ ครับ ก็คือโทนของห้องน้ำเนี่ยมันเป็นขาวดำ ใช่ ซึ่งฟีลก็จะคล้ายๆกับ จะหน้าบ้าน ห้องน้ำบ้าน ใช่ เลยตัวอ่างตรงนี้เคาน์เตอร์ตรงนี้เท่เลยฮะสีดำเลยนะครับ โอเคฮะไปดูส่วน ไปดูส่วนห้องนอน ห้องนอน ได้ค ต่ รั อ บ
ห้องนอนนี่ถ้าโดยตำแหน่งก็คืออยู่มุมด้านหลังบ้านเลยนะครับ ด้านในสุดซึ่งมุมนี้จะเป็นมุมที่เปิดวิวไปหาเลคด้านหลังครับแล้วก็มันเป็นมุมที่วิวดีแต่มันจะเจอกับความร้อนของแดดเพราะนั้นเราใช้แลนด์สเคปเข้ามาช่วยจะเห็นกิ่งต้นไม้ตรงนี้ครับก็คือต้นไม้ที่ปลูกเพิ่มขึ้นมาบังแดดที่ตะวันตกเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะได้วิวที่ดีแหละแล้วก็จะไม่ได้โดนรบกวนด้วยความร้อนครับโอเคแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้กลางบ้านที่เล่าถึงตั้งแต่ตอนแรกนะครับต้นนี้ก็จะเหมือนสร้างให้เขาเรียกว่าบรรยากาศภายในบ้านมันรู้สึกเขียวแล้วก็มีธรรมชาติแทรกเข้ามาอยู่ต้นไม้ต้นนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ได้ประโยชน์แค่ exterior ละมันส่งผลไปจนถึงโถงกลางและสุดท้ายมันก็ส่งผลให้กับบรรยากาศภายในห้องนอนมาสเตอร์ด้วยครับต้นเดียวนี่คือได้ประโยชน์จากหลายห้องเลยถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะผมว่ามันคุ้มค่าครับถามเรื่องวัสดุระแนงนิดนึงได้ไหมฮะนี่ระแนงนี่มันเป็นวัสดุอะไรระแนงนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมครับตัวอลูมิเนียมเขาเองก็คือได้เรื่องของความเบาของวัสดุจะมีความคงทนในเรื่องของวัสดุที่มี long life ค่อนข้างนานครับจากตรงนี้ตอนแรกคิดอยู่มองไปมันจะเห็นห้องนอนฝั่งโน้นไหมไม่เห็นนะใช่ไหมจริงๆห้องนอนฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีต้นไม้ต้นนี้แหละสกรีนกันอยู่แต่ว่าห้องนอนฝั่งนู้นก็จะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่พูดถึงตั้งแต่แรกที่ขึ้นมาใกล้ๆกันก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งที่จะเห็นต้นไม้ใกล้ๆกับห้องนอนเตียงนอนนะครับซึ่งห้องนอนตรงนู้นก็คือเป็นของน้องสาวของน้องสาวใช่ห้องนอนห้องนู้นก็จะถูกตกแต่งเป็นอีกมูดโทนหนึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายๆบ้านพักที่ญี่ปุ่นเป็นการยกสเต็ปเตียงขึ้นมาแล้วก็มีฟูกวางอยู่บนสเต็ปโอเคครับนี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านฮิลเฮาส์นะครับเดี๋ยวพี่จะขอไปคุยเพิ่มเติมกับพี่ดัชนิดนึงได้เลยครับเรื่องอินทีเรียมาจัดอินทีเรียนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาเจอบาร์อีกทีนึงได้เลยครับผมครับถามดัชถึงเรื่องของดีเทลการออกแบบตกแต่งภายในนิดนึงนะฮะอย่างงานดีไซน์เนี่ยในภาพรวมเลยมันเริ่มมาจากเราคุยกับบาร์ซึ่งเป็นสถาปนิกก่อนบอกว่าแบบมันควรจะมาเป็นแบบนี้นะหรือว่าจริงๆแล้วทางเจ้าของบ้านเขามี reference มาให้เราเลยครับการทำงานของผมนะครับก็คือคุยกับทาง owner โดยตรงเลยคอนเซ็ปต์แกวางไว้ชัดเจนเลยว่าแกอยากได้ที่มันน้อยพ็อปไม่ต้องเยอะเชนเดเลียไม่ต้องใส่โทนสีคือผมต้องการให้มันดูสบายตาด้วยข้างนอกเป็นขาวและดำข้างในเป็นขาวและน้ำตาลน้ำตาลนี่มันก็คือสีวอร์มมีความรู้สึกสบายนะครับอย่างที่บอกบ้านหลังนี้อยู่กัน3 เจนเราพยายามหามูดตรงกลางนะครับว่าทั้ง3 เจนเนี้ยสีไหนที่อยู่ตรงกลางที่สุดรับได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะครับหรืออย่างแมททีเรียลที่เราเลือกการปูพื้นลายก้างปลาแล้วมันจะเป็นแผ่นใหญ่และยาวเวลามาปูก้างปลาเนี่ยมันไม่ลายตาเกินไปถ้าเกิดมันสเกลหน้ามันเล็กกว่านี้มันจะถี่กว่านี้เยอะใช่ครับอาจจะลายเกินไปนะลายเกินไปแล้วก็เวลาอยู่จริงมันค่อนข้างลายตาครับมาดูโซฟาตรงนี้นิดนึงนะฮะคือถ้าที่รู้มาก็คือทางเจ้าของบ้านเขามีโซฟาตัวนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วใช่ครับจริงๆโซฟาตัวนี้มีก่อนบ้านเสร็จครับมีตัวแรกเลยเจ้าของบ้านคือชอบดีไซน์ด้วยแล้วก็ซื้อมาการเลือกเฟอร์นิเจอร์รูทเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็พยายามเลือกให้มันใกล้เคียงกันครับเพราะว่าด้วยขนาดของมันที่ใหญ่ถ้าสมมุติว่าเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็กินเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะพื้นที่ตรงนี้นะกลับกลายเป็นเรื่องดีนะผมว่ากับขนาดที่ใหญ่เนี่ยมันทำให้รู้สึกดูแกรนด์ด้วยครับตัวนี้เหมาะที่สุดแล้วครับผมจะให้ความสำคัญกับ proportion ด้วยถ้าเป็นอินทีเรียนะครับproportion ในการดูทีวีอย่างเงี้ยเราไม่เงยหน้ามองนานๆเวลาเราเงยหน้ามองนานๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกปวดคอด้วยก็พยายามหาบาลานซ์หา proportion ที่มันลงตัวด้วยครับอย่างผนังทีวีที่เห็นเนี่ยผมใช้เป็นหินสังเคราะห์กลุ่มหินควอตซ์เนี่ยแหละครับจริงๆผมจะใช้บุ๊กแมทก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยทีมของเรามันไม่เหมาะก็ใช้เป็นหินสังเคราะห์เพื่อให้มันดูคลีนและรอยต่อเนี่ยมันจะเล็กมากครับรอยต่อมันจะเล็กกว่าเส้นผมอีกครับมันเป็นแมททีเรียลที่เหมาะกับหลังนี้มากครับทีนี้จุดที่ต้องถามก็คือการที่เราให้พื้นที่นั่งเล่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เจ้าของบ้านต้องการนะว่าแบบโอเคนั่งเล่นใหญ่ได้ครับโต๊ะกินข้าวผมแบบเล็กลงหน่อยได้แต่บางบ้านเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเขาชอบทำครัวเยอะ
แผนที่ด้านหลังควรจะต้องใหญ่อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือเราก็มีการเช็คอยู่แล้วใช่ไหมครับเช็คอยู่แล้วครับกำหนดขนาดที่เหมาะสมด้วยแผนที่ที่ผมทำคือถ้ามันใหญ่เกินไปทางเดินก็จะแคบลงคืออยากให้ทุกอย่างมันสอดคล้องกันครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูมุมโต๊ะกินข้าวกันต่อนะครับได้ครับบริเวณตรงนี้จะเห็นว่าฝ้าด้านบนเนี่ยมันเป็นแบบลายไม้เลยนะครับซึ่งจริงๆบริเวณชั้น1มันจะมีทั้งส่วนที่เป็นฝ้าขาวกับฝ้าลายไม้มันมีการคิดมาไหมว่าจริงๆมันเป็นการแบ่งขอบเขตหรือยังไงทำไมดีไซน์มันถึงแตกต่างกันนะตอนผมคิดเนี่ยครับโจทย์คือผมอยากให้บางช่วงของจังหวะของงานมันดูคมด้วยพอเป็นฝ้าไม้ครับมันก็จะทำให้มูดบ้านมันดูรู้สึกอิ่มขึ้นรู้สึกคมขึ้นด้วยครับโอเคฮะไหนๆเราพูดเรื่องฝ้าแล้วพี่ต่อไปจนถึงฝ้าด้านบนด้วยเลยแล้วกันจะเห็นว่ามันเป็นจุดๆแล้วก็เป็นแพทเทิร์นกริดแบบนี้นะฮะตอบโจทย์เรื่องของการซับเสียงครับเสียงจากทีวีมันมีการสะท้อนบ้างนิดหน่อยทีนี้ก็มาคุยกันกับเจ้าของบ้านเนี่ยพี่เจว่าเราจะหาวิธีแก้โดยใช้แผ่นอะคูสติกแต่ทิศทางการปูเนี่ยให้ดีไซเนอร์เป็นคนปูกลายเป็นดีไซน์ไปด้วยครับก็คือเนี้ยจริงๆลักษณะของแผ่นอะคูสติกที่ว่านี้ก็คือมันจะมีจุดๆอยู่แล้วแต่เราก็จะเลือกวิธีการวางโดยที่ให้มันมีระยะห่างระหว่างแผ่นแล้วก็ซึ่งตรงนี้มันต่างกันนะถ้าเกิดบางคนอาจจะไม่ได้ห่างเท่านี้นะเอามาชิดๆกันเลยเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นดีไซน์แบบนึงครับใช่ครับโอเคจากแพทเทิร์นด้านบนมาต่อกันตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเนี่ยผนังบริเวณตรงนี้นะฮะที่เป็นส่วนกินข้าวเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันก็มีเรื่องของแพทเทิร์นครับที่เห็นแบบนี้นี่คือปูค่อนข้างยากมากอันนี้เราก็ยกเครดิตความดีความชอบให้ช่างเราด้วยครับปูออกมายากมากครับแต่ว่าพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมีแต่คนถามว่าตรงนี้ใช้อะไรครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นอะไรครับมันเป็นกระเบื้องหรือเป็นอะไรเป็นกระเบื้องครับเป็นกระเบื้องเท็กเจอร์มันจะมีความตื้นลึกของมันอยู่เอามาเป็น 3D ครับซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ก็ทำให้ตัวผนังที่ปกติจะเรียบๆเนี่ยก็ดูน่าสนใจมากขึ้นใช่ครับแล้วก็ถ้าจะมองว่าโทนสีของมันที่มันเป็นน้ำตาลเนี่ยก็อาจจะไปด้วยกันกับโซฟานี้ก็ได้นะใช่ครับก็ทีนี้กลายเป็นแมททีเรียลทุกๆอย่างมันจะลิงก์เหมือนกันหมดจะเป็นทีมเดียวกันหมดสำคัญผมให้ความสำคัญเรื่องการคุมทีมด้วยคุมทีมงานด้วยครับโอเคครับจากตรงนี้ขยับไปถึงส่วนของห้องของลูกห้องสไลเดอร์เด็กห้องสไลเดอร์นี้ห้องสไลเดอร์เด็กที่ผมได้โจทย์มาก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ห้องเนี้ยดูเด็กคือดูก็รู้ว่าเป็นห้องของเด็กนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือใช้ได้ทั้ง3เจนครับทีนี้เรื่องของสเกลที่ทางพี่แก๊ปเห็นเนี่ยอาจจะเป็นสเกลของเด็กด้วยนะครับแล้วองศาในการลาดเอียงของสไลเดอร์ก็เป็นองศาที่ผมคำนวณไว้แล้วว่ามันกำลังดีถ้าชันเกินไปเด็กสไลเดอร์มาจุกท้องจุกแน่นอนครับทีนี้ก็เราก็พยายามดูเรื่องขององศาด้วยแล้วดูเรื่องของโครงสร้างด้วยทางพี่เคพี่หน่อยก็บอกว่าเขาขอโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วกันเพราะว่าบางทีมีเพื่อนมาหามีญาติมาหาก็มีน้องๆมาเพิ่มด้วยเวลาสไลเดอร์ก็เด็กก็สามารถใช้ได้ทุกคนสไลเดอร์แบบตั้งแต่ต้นยันปลายไปพร้อมๆกันต่อกันได้เลยครับห้องนี้ก็กลายเป็นห้องที่ดูมีมูฟเมนต์เป็นหลักด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ก็เห็นถึงความตั้งใจแล้วก็เห็นถึงรายละเอียดนะที่แบบว่าพี่คิดว่าก็ใส่ใจในดีเทลหลายจุดจริงๆแล้วก็ยังไม่ลืมเรื่องของฟังก์ชันที่มันควบคู่ไปเรื่องกับความสวยงามเลยนะครับใช่ครับพี่โอเคครับขอบคุณดัชมากเลยนะครับที่มาคุยกันเรื่องทีเดียวครับตอนนี้ก็กลับมาเจอบาสอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้บาสพามาที่บริเวณระเบียงด้านหน้าบ้านเลยมุมนี้คือเป็นมุมที่บาสบอกว่าตอนไปขายเจ้าของบ้านครั้งแรกปุ๊บโอเคเลยครับตกลงเลยชอบเลยทีนี้ในจุดที่พี่เห็นตอนแรกรูปจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ที่บาสส่งมาให้พี่เนี่ยก็คือทุกคนก็คงต้องสะดุดตาเหมือนพี่แหละกับความบางของหลังคาด้านบนนะครับโครงสร้างมันเป็นอะไรยังไงฮะในแง่ของการก่อสร้างตัวขอบหลังคาด้านบนนะครับตรงนี้ผมใช้วิธีหล่อเข้าแบบคอนกรีตเลยครับกระปุกเหล็กแล้วก็หล่อเป็นโครงสร้างถาวรไปเลยครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้าใช้เป็นวัสดุอาจจะขึ้นโครงเหล็กหรือว่าวัสดุเบาชนิดอื่นๆเนี่ยอายุการใช้งานน่าจะไม่ได้ยาวเพราะฉะนั้นผมเน้นเรื่องความแข็งแรงแล้วก็เทคนิคการก่อสร้างให้มันมีความบางเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคพิเศษเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีการควบคุมการก่อสร้างแบบใกล้ชิด
เพราะทางเราก็เข้ามาควบคุมการก่อสร้างเองเลยด้วยซ้ำครับ หมายถึงบริษัทของบาสเองด้วยใช่เพราะว่าผมก็หลังนี้เป็นงานแรกที่เราทำโปรเซสก่อสร้างให้ลูกค้าด้วยครับแล้วส่วนของหลังคาก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นการหล่อคอนกรีตนี่คือเฉพาะแค่ส่วนนี้หรอหรือว่าจริงๆมันเป็นแบบตลอดทั้งผืนเลยจริงๆจะเป็นเฉพาะส่วนหน้าตรงที่เราอยากจะได้ความบางของวัสดุจริงๆส่วนที่เลยจากโครงสร้างเข้าไปด้านในก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทที่มีหลังคาเบาครับตรงนั้นก็จะช่วยลดภาระของงานโครงสร้างแต่ว่าตัวเมทัลชีทก็ยังมีฉนวน PU ที่จะป้องกันเรื่องเสียงและความร้อนอยู่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันแล้วก็ลดภาระเรื่องน้ำหนักตัวอาคารออกไปด้วยครับนอกจากตรงด้านหน้าที่มีการเทปเอียงด้านบนนะครับพี่แก๊ปก็จะมีฝั่งตรงนี้ครับที่ผนังเราเห็นเอียงสอบเข้ามาด้านในครับมันจะต้องมีการควบคุมงานก่อสร้างที่พิเศษนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องเป็นจังหวะที่เข้ามาจบตรงมุมพอดีถ้าพี่แก๊ปสังเกตเห็นก็จะเป็นมุมที่แหลมพอดีเป๊ะตรงนี้ก็จะพลาดไม่ได้เหมือนกันการก่อสร้างก็ยากเลยนะค่อนข้างยากครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมันมีองศาที่เอียงแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดแสงและเงานะเป็นเฉดตามมิติช่วงเวลาแต่ละเวลาต่างกันออกไปครับตัวเฉดเงาที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้ตัวอาคารมันมีเสน่ห์ในแต่ละช่วงเวลาสำหรับบาสแล้วก็ HAA Studio เนี่ยฮะแนวคิดในการทำงานของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดถ้าเป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าบ้านหนึ่งหลังจริงๆการออกแบบที่พักอาศัยครับผมก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพื้นที่ภายในบ้านการอยู่อาศัยร่วมกันของยูเซอร์หรือคนที่อยู่ร่วมกันภายในบ้านเป็นหัวใจหลักเลยเพราะว่าการที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วมันต้องรู้สึกแฮปปี้ในทุกๆวันนะครับพี่แก๊ปมันต้องใช้งานได้จริงแล้วมันต้องรู้สึกมีความสุขในแต่ละวันด้วยแต่ส่วน exterior เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่รองลงมาเป็นตัวคอยส่งเสริมให้อาคารบ้านเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นถ้าบ้านมันออกมาว้าวแต่ว่าการใช้งานมันไม่สอดคล้องกับชีวิตประจำวันผมว่ามันก็ไม่ซักเซสในการออกแบบใช่เลย